안녕하세요. ทำไมอ่ะเขาชอบแบบนี้ใครชอบ ปิดสองข้างสิพี่ เห็นไหมล่ะ จริงปะเนี่ย น่ารักน่ารักน่ารัก งั้นเอาด้วยเธอก็ต้องติดด้วยเหมือนกันนี่ก็น่ารักอยู่นะ ไฟต้องพันอันสุดท้ายหรือพันไปเลย แล้วเราก็เปิดไฟแล้วค่อยเอามาแต่งเพิ่มเราจะได้รู้ว่าอะไรตรงไหนยังไงดีไหม ก็ได้ อ่ะ เห็นไหมล่ะเห็นอะไร รันต้องฟังไว ได้เลยครับนี่ใส่ยังนี่น่ารัก ให้อุ้มไหม จริงเหรอใส่แว่นทำไมอ่ะ น่ารักเปล่าอ่ะ อะไร ตลกอ่ะ ดีแล้ว ก็ต้องหนูอยู่แล้วสิ รอพี่ก่อน อ๋อ รอพี่แป๊บหนึง โอเค ให้พี่ตอบ วิน่ารักเนี่ย พี่เหรอ โบโบ เดี๋ยวพี่ดิดนิ้วแล้วมันเปิดเลยเชื่อพี่ปะ อ่ะ แต่รอแป๊บหนึ่ง เอ้าไม่รออยากเอาตอนนี้เลยพี่หนึ่ง แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งมันต้องแบบพี่ขอรวมสมาธิก่อน เลยเหรอ มันต้องใช้สมาธิในการดิดนิ้ว โอเค 1 2ไม่ใช่อะไรเข้า หนูว่าแค่นี้พอแล้วน่ารัก ต้นไม้เหรอ พี่ พี่ทำไม พี่ตลก สวยแล้วนะเนี่ย พี่เหรอ แล้ว น่ารักต้นไม้เหรอ หนู ให้เราผัดอะไรบ้างเพราะพี่มีหน้าที่ผัดอันนี้ เราจะเริ่มที่ข้าวผัดกิมจิกันดีกว่า คือข้าวอ่ะเราจะเอาแบบ ท่านี้พอไหม ไม่พอ จริงปะ จริงจะได้หอม เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย พี่อยากได้เป็นแบบสับๆหรือแบน ๆสับสับ ๆสับๆเขาเริ่มจากสวยๆก่อนแล้วเขาจะ สับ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 นั่นสับสับ ขั้นเทคนิค ทำไมอ่ะ ไม่ได้เสียบปลั๊กทำไมไม่ติดทำไมไม่ติด อุ้ยร้อนแบบว่าอาจจะร้อนไปเฮ้ยไม่ แค่น้ำมันก็หอมแล้ว แน่ใจว่ากลิ่นหอม แน่ใจเหรอ เดี๋ยวจะเป็นกลิ่นไหม้นะ พี่กระเทียมเท่านี้ได้ไหม ได้ใส่มาเหอะได้ใส่มาเหอะอุ้ยเอาหมูก่อน เอาหมู3 ชั้นก่อน นี่ สับปะสับ สับอุ้ยร้อนอีกแล้ว เป็นการทำอาหารที่ไม่ให้หนูเตรียมอะไรก่อนเลยอ่ะ หอมยัง หอมไหม หอมพี่อาจจะแรงไปนะ พี่จานอาจจะต้องเบาหนูว่ามันไหม้ไปอ่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยปะ เฮ้ยใส่น้ำกับน้ำมันไม่ได้ ใส่น้ำกับน้ำมันไม่ได้ มันกระเด็น หอมไหม หอม จริงอะ เดี๋ยวป้ายหน้าเลย ชิมปะเปล่าไหม ร้อน โห เล่นอะไรอ่ะ ได้อร่อยลองชิมไหม ให้ถึงต้องผัดก่อนล่ะ เห็นคนเกาหลีทำอย่างเงี้ย เขาผัดก่อนเหรอ ใช่พี่จ้าใส่น้ำเลย หอมยัง รอต้มน้ำก่อนครับ อุ้ยมีขั้นมีตอนมาก ระหว่างนี้ก็ กินข้าวไหมคะ กินมือเลอะเวอร์ อุ้ยสงสัยต้องมีคนป้อนอร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ ก็อยู่กับพี่ไม่มีอดตายอยู่แล้วไงจริง เชื่อกินเยอะเวอร์เลยไข่ต้มดิ ๆ
ไหลน้องไหลแต่ถ้ามันจืดก็เดี๋ยวเอาของ จริงๆลุกขึ้นมาเร็วเดี๋ยวมีเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ของน่ารักเดี๋ยวถ่ายให้เฮ้ยเหมือนกดซาวเลยอะกดซาวเลยพอใส่แล้วแบบนี้เอ้ยอย่างเงี้ยกันอะเฮ้ยน่ารักปะ น่ารักปะเป็นไรอ่ะเห็นแล้วล่ะน่ารักปะหูแดงจริงพี่บีมาซูมหูเร็ว โหอากาศร้อนขนาดนี้ต้องแดงไหม อากาศร้อนแล้วหูแดงเหรอ นั่นดูท่าหนูใส่ชุดซาแบบดูท่าคุณนี้ มาอ่ะยังอีกไหนชิมดีกว่าหิวโอ้โห คือกินแบบคนเกาหลี อ๋อ แต่คนญี่ปุ่น อ๋อเขาบอกว่า แบบไม่มีเสียง แปลว่า ไม่มีมารยาทแปลว่าแบบเอ้าของเขาไม่อร่อย ไม่อร่อย กิน อร่อย ใช่จ้ะ เดี๋ยวนะอ่ะ พี่ถึงงบปะกิน เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน จริงเหรอเอ้าหนูก็อุตส่าห์คิดเยอะเอาในงบ ไม่ได้ดูราคาเลยถ้าเกินพี่ก็จ่ายได้แต่นะ หรือว่าหนูพูดไปแล้วหนูบอกว่าถึงจะเกินงบแต่หนูใจใหญ่พอเมื่อกี้ คิดว่าเป็นอะไรอ่ะถ่ายกัน ก็ต้องเป็น คิตตี้ ก็ต้องแกะดู แต่อันเนี้ยเป็นของที่หนูชอบ อ้าว เพราะหนูรู้ว่าพี่ชอบหนูเพราะหนูรู้ว่าพี่ชอบหนู พี่ก็รู้อย่างหนึ่งเหมือนกัน ว่า ลองอ่านการ์ดดิ อะไรอ่ะ แอบพร้อมกัน อ่ะ 1 2 3 แล้วตอนนี้นะคะเราก็ต้องซื้อของขวัญในงบ500 บาท รู้อยู่แล้วมีอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะซื้ออะไร ไปกันต่อ แล้วเรานะคะก็อยู่ตรงโซนที่เขาชอบไปแล้วตอนในงบ500จะได้อะไรบ้างอ่ะพี่จ๋าชอบตัวนี้คุโรมิอ่ะ เฮ้ยไปที่อื่นดีกว่า ไม่ชอบ เดี๋ยวมาทำตัวมีพิรุษนะใช่ไหมจริงๆจะซื้อซาริโอให้ใช่ไหม พี่หรอแล้วพี่บอกอะไรพี่จ๋าจะขึ้นมาบนนี้แต่พี่บีกันไว้พี่จ๋าประมาณนี้แหละ แล้วก็ชิงซื้อก่อน พี่อ่ะคิดมาแล้วคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วพี่บอกไปแล้วว่า รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้ว จริงบอกว่าจะขึ้นไปก่อนโห เราเป็นป่าเรายอมเขาได้ไหมล่ะ ได้ เรารู้อยู่แล้วเราจะซื้ออะไรทำหน้าขิงทำไมอ่ะ แล้วเขาจะชอบไหมคะ แน่ๆแต่ลุ้นแค่อย่างเดียวว่ากลัวเขามีอยู่แล้ว ไป เอาไว้ก็มาเครื่องสำอาง เมื่อกี้เขาเพิ่งไปซื้อพอดีเลย อะไรนะคะ เมื่อกี้เขาเพิ่งไปซื้อเครื่องสำอางพอดีเลย หรือว่าซื้อตามให้เขาไปอ่านบทใส่บทอ่านไปกองอ่ะเกินงบมานิดนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอกปะ พี่กดหรือเปล่า กดมีไว้กดมีไว้กด โอเคงั้น คือ ได้ อย่างเนี้ยนึกถึงจริงๆ เพราะพี่แจนชอบเอาบทแบบใส่กระเป๋าแล้วมันยับอ่ะ เวลาเอาบทมาในกองอ่ะหนูกลัวว่ามันจะไอ้นี่ไงอันนี้น่ารักกว่าเนาะ เสร็จแล้วก็ฉันถึงแล้วอ๋อ เรื่องใน ก็คือเป็นหมอนผ้าแล้วก็มีผ้าห่มอยู่ข้างใน เพราะจริงๆชอบหนาวตอนที่อยู่ในกอง เราก็ได้ให้ความอบอุ่นกันจริงๆ ไปหรือความจริงแล้วแจนจะมาซื้อซาริโอเหมือนกัน แอบรู้สึกตั้งแต่ว่านะพี่แจนอ่ะต้องคิดลึกกว่านั้น
รือว่าพี่จานไม่ซื้อซาริโอให้หนูหรอก ออกแนวรู้ อาจจะเป็นแบบ ใจเปล่า ฟัง ทำไมเราชอบฟังเหรอ ลำโพงอะไรก็มีสิทธิ์นะเดี๋ยวรอดูอะไรนะคะ เราชอบฟังเพลงเหรอ ป่าไม่ได้ยิน อุ้ย พี่แจนพิกรุ่นกว่าเดิม ชอบไหม อยากได้เอง อยากได้เองแล้วดูดิเดี๋ยวแลกกันไหมเดี๋ยวไปเขียนมาเลยนะเดี๋ยวเขียนการ์ดให้ด้วย